แม่มันยังมาขืนงามดัง กระเพราโบราณเนี่ยอันทั้งล่างอยู่โบราณเหมือนกันบ่ เว้ยบ่ล่ะ มึงจะหนาภาครอดวัวรัดจัดจริงบินจะเปลี่ยนแป้งมาแต่ละมือแจ้งแหน่แล้วกูทำเลย กัดเขาเนี่ยกัดเก่งครับงามให้ผู้สาวตัวนี้วันมันจะล่าผ้า ใส่เขียวก้อนนั่นนะ ผมก็ต้องแม่กูอยู่ไปใช่ ยังว่าบอกไว้ว่า แล้วผมหลังจากเมื่อกี้พี่บาไล่สวดไปก็มาฟังคนสติดีๆมาที่นี่ พวกวันบ้าพร้อมกันเลย สวัสดีน้องจอยพิคุลรัตน์นะครับผมสวัสดีตาหวานจ้าสวัสดีเฟิร์สครับสวัสดีครูอีทนะครับผมคิดหอดจานอีทได้เนาะขี้ข้านเหตุการณ์บ้านเจ้าให้ไออีทประสร้างข่อยพันจุดนั้นมาแล้วก่อนจะบอกว่าที่บ้านแม่ข่อยเรียนวิชาเจ้าข่อยหลอกหมดเลยข่อยบ่เคยเฮ็ดเอง ข่อยหลอกหมดเลยข่อยบ่เคยเฮ็ดเองข่อยสารภาพเลยไอ้เจ้าสิเครียดกระสร้างเจ้าผู้ใดหนีบอกได้บ่หนีศูนย์แท้มันหาบวมมากแท้คือว่าไปข้างนอกที่แอนเขียนคิวอยู่ก็เลยไล่สดทำซ่าสวัสดีแม่น้อยด้วยนะครับผมสวัสดีเพื่อนบิ๊กนะครับผมกินหัวเด้อน้องบิ๊กนะครับน่ารักแท้ขอบคุณเลยแหละครับสวัสดีคุณเบอร์ดี้เมาแมวนะครับผมรู้อยู่เว้นแล้วเข้าใจกันเป็นว่าไอ้อย่าว่าเห็นน้องเด้อเด็กหน่อยสอนยากบ่ซุมื้อนี้สวัสดีแม่แบงค์ด้วยนะครับผมสวัสดีพี่โดด้วยนะครับแม่ต้องเคลียร์คิวเยอะๆนะเพราะว่าจะได้ไปเล่นกทมแล้วจังหน่อยเนี่ยพ่อเอื้อนหูทนร่วมกันสวัสดีน้องเบลนะครับผม ไม่น้อยนะครับผม น้องเบลวันที่เก้าอยู่ใส่ซีสเกต ลำปลายมาด บุรีรัมย์ บุรีรัมย์แก้มเป็นตะนุนนอนสบายแท้อักเนียเนาะ ไอเบนพ่อเอื้อน พ่อเอื้อนครับ นาลีลำพึง มาบวมพักแท้ก็คุยกันเดี๋ยวก็ผมจะเบาเลี้ยงนะครับ สวัสดีบิ๊กภูมิบรินทร์นะครับสวัสดีอภิสันเล่นอุบลราชธานีครับผมบ้านขี้เล็กครับผมคิดถึงพี่สุภชัยคิดนอนกันครับผมพี่เบนก็ได้นะครับผมอย่าพี่สุภชัยฟังบอกสุภชัยของอ้ายครับผมขอบคุณพี่พรชัยนะครับผมสวัสดีแม่ลูกอ่อนนะครับผมเสาขอบปุ่นผมมีเวลาไปหาหลานอยู่ผ่านจุดสอนสุภชัยได้กับบ่มีอย่างยากแล้วเบิร์ดเท่านั้นกวนมูสู้เขาจานอีทเจอแท้13 14ที่มา2 มืออย่างละครับเพลงนี้เขาต้องลองน้ำกันมึงได้เบิ่งเอ็มวีเพลงนี้ไป บักขี้ไห่บักขี้ไห่ เปิดเพลงนี้อารมณ์แบบมาผู้หญิงคนเดียวกันนี่เดี๋ยว จริงมึงไปดู MV คืออะไร กูว่ากูคิดฮอดเขามึงเบิ่ง MV เพลงนี้สวัสดีครับผม ชื่อทอดเขา ซิวไหมครับผมเป็นซิวยี่นี่แม่ยูงามดำนี่แม่ เขาต้องรอให้ดีคนขัดหมอ ตายังมันน้อยๆแท้แก้มมันปืน เขาให้บินมันลงมาได้ เลือดอีหลีอัพอย่างนี้เพลงนี้เก็บมันไห้น้ำสวัสดีครับผมสวัสดีพี่หนิงนะครับผมพี่หนิงกทมเจอกันเด้อครับผมมื่อนี้เรียนอยู่อุบลครับผมอุบลราชธานีนะครับผม ลูกวันแล้ว นาลีพร้อมแล้วครับผมล่าสุดแกมปองแถมสวัสดีพี่ต้นนะครับผมคนทูบีนะครับผม
โอ้ยหำหอมข้างนอกแบบเนาะสวัสดีหนุ่มเสียงสวยนะครับผมยังมาแต่งตัวอยู่ครับผมมีจังน้อยครับผมลดหุ่นจากโลแล้วตอนนี้โลประมาณ5 ขีดแล้ว นี่ว่าขีดต่อ2 คิดฮอดบักหลา12เจอกันครับผมจะได้ไปบ่เนาะเอาคือวางกันเนาะ กูคิดมาก่อน ว่ากูคิดฮอดเขาแก้มหน้าเอาจังฮะ รถตู้ ตู้พิยุทธไง เกมไม่อยู่นี่ เอากับพี่นุ้งไงก็ไปเอาหน้ามีอีก เนี่ยคนนี้ไง มันมานะครับครับผมพ่อกันตลาดเล่าจ้าครับผมตลาดเรามาประกงครับพี่นุ้งนิ้งบอกว่าข้าวหอมสุภาชัยครับผมใช่ว่ายางดีดกันที่หนังบ้านพี่น้องคนได้นี่ สักคนเนอร์จะออกจะใส่อย่างนี้จนปิดฤดูกาลไม่ได้เลย เป็นอย่างเจ้าหญิงคือเฟียแต่ผู้ชายถึงเทียสูนและกายบอกเคยเฟียจากเทีย กำลังบอกเอ็มวี่โยจะเผา สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนวงชนกคนสันเทียนะครับผมมีไก่กินอีกบอมือนี่มาเป็นหยังบ่ได้ตีเรียกกระซิดมื้อนี้หยุดปรับปรุงเด้อตำรวจสิลงตำรวจสิตรวจ พักผ่อนก่อน พักผ่อน ว่ามึงมีแผลเดี๋ยวนี้ พนักงานเฮ็ดแก้วแตกหลายโพดเมื่อคืน ว่ามึงมีแผล ถอดลูกชิ้นกับสนั่นหวันไหว หน่อยนึงเนาะ 200พุ่นน่ะย่าง2 รอบพุ่นถาดบักใหญ่เนาะแซมวันที่เก่าเด้อแซมเด้อเบลเข้ามาหาเบลแล้วเมื่อกี้น่ะเบลบอกว่าเจอกันว่าซั่น พูดจาแบบนี้ สอดแจ้งครับผมสอดแจ้งมันหมานเด้อขอบคุณหลายๆครับเชียร์นาวิหกขอบคุณหลายๆครับผมฝากหมอลำนองไม้ด้วยเด้อครับผมหมอลำนาวิหกนะครับผมนำทีมโดยพระเอกอัพธนากรนะครับผม เขาบนยูทูบอยู่ สวัสดีพี่ตั้มนะครับผม ใส่บาตรใส่บาตร ตั้มออดิโอนะครับผมบอกไปแล้วศูนย์ธุระค่าแปลงใครออก ไปตีกันเที่ยงแค่นางลาน ไอ้บอดอยู่หนามีไอ้บอดกับอยู่หนามีคือกันย่างไปเอาอย่างนี้ไม่ค่อยกินน้ำได้เป็นหยัง รถน้ำมูก หามันเลือด แต่ก็ตอนนอนราคามึงอ้ายมึงหนีนู่นน่ะ เอากินแล้ว ถ้า กัน กินแล้ว เนาะ มันสีนอนเนี่ย มึงตัวกูราคาแค่มึงกูสแตกเบื้องข้างนั้น สวัสดีไอคิวนะครับผมคิวนอดเด้อคิวเด้อคิวสวยขึ้นมากเลยเบนไปดูวันนั้นน่ะงามบักคักเลย จุดหัวเจ้าเลียด หุ่นดีมากอุ้ยเอาป้าดีมันๆขอบคุณหลายๆครับผม ก็ได้ยินอยู่ พี่หน่อยบอกว่าตำรวจนะตัวเก็บซวยอุ้ยโอ้ยเจ้ากระไดน้อยยุดโอ้ยป้าดีเอากาไฟมารุ่นกันทั้งไหนเนาะ อ๋อวันไพ่เนาะ ไอเวียนแพ้อาหารบดจ้าคืออืดจังสันโอ้เจ็บปวดมากเมื่อว่าเจ้าของเนาะรู้ในวิดีโอในเอ็มวีเพิ่นประสันตันจิลืออยู่ นี่ไหม เฮ้ย รุ่นนี้ วันนั้นก็กล้าขึ้นไปเต้นย้วน ทอปูนจ้า ท่อปูนสิพาเจ้ารู้นั่นแหล้วสูตรครับ แอดวอร์ดีโอ้ยถามหาเจเว่นคุณฮะถามหาอยู่ มีอะไรสวยบอกบ่มั่นใจครับพี่นอดเด้อ ไอเบน แมนพ่อ แล้วเขาบอกเพลงนี้ พักผ่อนอยู่แต่ว่าหอด เขาว่าชีวิตดี แต่ว่าถามหาอยู่ เจอกันเมษายนโอ้ยโดนให้บ่ทาดอก จ้าพ่อ มามือนี้บ่ไก่ดอกอุบลโคราช เพิ่นน่ะนก
ฟังมันจ้ะ อยู่ฟังข้างนี้บ่ เนี่ยจัดการมันบอเดี๋ยวซอยอย่ามาเกียงครับผมนกกระแดดเด้าอย่ามาเกียงจะไปเฮ็ดหยังกับไปเฮ็ดอย่ามาลีลาครับผมศูนย์สวัสดีน้องจอนนี่นะครับผม เราอย่าง น้องจอนนี่แห่งกาฬสินธุ์นะครับผม ไอเบียนเราอย่างลง สกอตขาวแบบไม่ใช่แคบนั่นได้สกอตผู้ใดซื้อสกอตมาให้แล้วไปได้ยี่ใส่ไปได้ยี่ใส่ไปร้านมันเลยเหรอไปถามได้ยี่ใส่ปะเนี่ย ไอเบียนไอเบียน ลมเป็นของ ไอเบียน มันเป็นหลอดขาวๆนี่เหรอ ไอเบียนซีสเกต เลือดครับไก่ผมสวัสดีครับสวัสดีบิ๊กซันนะครับสวัสดีพี่พดาบอลนมเมจ้าบอลนมอยู่ตรงข้ามครับผมนั่งตรงข้ามกันเด้อเดี๋ยวน่ารักขอบคุณหลายๆครับโอ้มีแต่คนทองเนาะและสีเหลืองและสีลอยสวัสดีพี่ดาด้วยนะครับผมสวัสดีพี่ดาเด้อพี่ดาเพิ่งเลยนะ วันนี้ร้านครับทีมงานศิลปินคนรุ่นใหม่ครับในนามหมอลำดาววิหก เป็นหลอดนะขอบคุณหลายๆครับผม ผู้นำทีมงานครับเพื่อนหนุ่มดาววิหกทั้งหมดสกอร์และอีกหนึ่งศิลปินนางเอกสาวผู้นำทีมงานครับนางเอกสาวจากเมืองดอกคูณเสียงแค่แอน เตะบาดเดียวกิ้งตกเวทีซูนแถะ กิ้ กิ้งคุรุคุรุคุรุ แดนเซอร์หนุ่มหล่อสาวสวยกว่า200ชีวิตนะครับถือโอกาสทำการแสดง แต่พี่บดินแต่ได้ ค ไป อนเสิร์ตกับคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบนะครับซึ่งปีนี้เป็นปีแรกของลูกหลานนะครับของการก่อตั้งสังคมนะครับโดยสร้างสรรค์ผลงานโดย2ศิลปินนะครับผู้บริหารผู้นำทีม สวั งา ส น ดีอ้อมใจนะครับสวัสดีแยกกันนะครับ สำหงานวันนี้ครับนั่นก็คือคอนเสิร์ตการกุศล สวัสดีนี่คือแบบ เพลงดียูเดนอนะครับ อยากให้ยายมาสักครั้งนะผม นะครับหาบอกทางการให้กันเลยนะครับสำหรับ ไม่ค่อยมาเลยนะ คณะกรรมการจัดงานนะครับ คิดฮอด ในการเปิดงาน สวัสดี เปิดกับพร้อมแล้ว สวัสดีพี่ดาก๋อสวัสดีพี่ซีนะครับผม ในการกล่าว เกม ผลงานและพูดถึงวัตถุประสงค์ในครั้งนี้ ดี นะ ค ค รั รั บบ น้องเบนสวัสดีครับมากันได้อย่างที่แรกเนาะสวัสดีพี่สุนันท์ด้วยนะครับผม นะครับท่านแรกเลยนะครับ พี่สุนันท์พี่สุนันท์วงศิลป์ พิธีกรพิธีการในงานนะครับ วงศิลป์หรือว่าตาศิลป์นี่ และขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในการจัดงานคณะกรรมการจัดงานทุกภาคส่วน ไปบ่สัน บนเวทีในครั้งนี้ขอ ไปกระ เสีย ทะ งปร ด้วย บ นี่ มือสดๆเป็นจังหวะนะครับพี่น้อง สวัสดีครับผมโอเคครับเดี๋ยวเป็นอุ้ยเขามาดูบิดเบนซ์จะไปดูเบนซ์ภูไทยไปกวดเจ็บปวดมากนะครับผมหายังมาตั้งการใช่ไหมพี่แฟยายต้องมานะครับผมไปกรุงเทพประมาณ4 วัน 5 วันต้องเจอยายทุกวันนะครับสวัสดีน้องอุ้มนะครับผมโอ้ยคิดว่าอุ้มเนี่ยเนาะนั่นว่างนั่นอันนี้เถอะอุ้มขอบคุณหลายๆเด้อครับผมเดี๋ยวเป็นไปเตรียมตัวแล้วเขาเปิดงานแล้วครับผมบ๊ายบายขอบคุณหลายๆเด้อครับได้วอกันไหมครับผมรักทุกคนนะครับ พี่น้องพี่น้องตลาดของบ้านพี่น้องเด้อตอนนี้มันต้องเลย เข้ากันเป็นกันได้นี่ จากที่ว่าเขาเป็นกันกระโดดแล้ว อืม